ลับมาพบกับพวกเรา Neverfoot อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับเราจะมาป้ายยารองเท้าคู่ใหม่เนาะจริงๆก็ต้องบอกว่าไม่ได้ใหม่มากเพราะว่าคู่นี้ก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วกับนี่ครับ Ultra Boost Light หรือว่า Ultra Boost 23 ที่เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะตามชื่อโฟมใหม่ด้วยก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Ultra Boost ที่เราห่างหายกันไปนานมันเป็นซีรีส์หนึ่งที่เรารักมากๆครับกับ Ultra Boost เพราะเราใช้มาตั้งแต่รุ่นUltra Boost 19 Ultra Boost 20 21 22 23เนาะจนกระทั่งเนี่ย Ultra Boost 23 หรือ Ultra Boost Light เนี่ยมาถึงแล้วรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์หนึ่งที่เขาโดนแยกออกไปจากรองเท้าวิ่งแล้วเพราะว่าโฟมใหม่ที่มาแทนก็คือโฟมไลฟ์สไตล์โปรเนาะมาแทนโฟม Ultra Boost ที่ค่อนข้างนิ่มและแน่นกลายไปเป็นรองเท้าเทรนเนอร์หรือรองเท้าสำหรับใส่เดินแทนแต่ Ultra Boost Light ครับมันพยายามกลับมาวิ่งอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันขอเริ่มจากหน้าผ้าก่อนนะฮะสำหรับใครที่เป็นแฟน Ultra Boost อยู่แล้วก็น่าจะคุ้นเคยกับชื่อ Pramnit นะ Pramnit กับ Pramnit Plus ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น Pramnit Plus นะซึ่งเป็นหน้าผ้า Recycle เนาะที่เขาปรับมาใช้เป็นแบบคล้ายๆเหมือนกับถุงเท้าเนาะที่มีความกระชับใส่สบายระบายอากาศดีแล้วก็ถามว่าหนาไหมก็ค่อนข้างหนาอยู่ทีเดียวนะครับนี่ดูจากความแข็งของมันเนาะมันเป็นผ้าที่หนาแต่ก็มีรูระบายอากาศค่อนข้างเยอะเนาะทั้งตรงกลืนขึ้นไปถึงเกือบลิ้นแล้วตรงปลายเท้ารวมถึงมีการบุหน้าผ้าเนาะให้มีความแข็งขึ้นบริเวณปลายเท้าแล้วก็ส่วนส้นเท้าก็จะมีการบุเพื่อสำหรับซัพพอร์ตเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้ส่วนนี้เขาบุให้มันหนาขึ้นเหมือนกับว่าช่วยซัพพอร์ตและล็อกข้อเท้าได้ดีขึ้นนะก็หน้าผ้าพัมนิสพัทเนี่ยนอกจากบุหนาขึ้นก็ไม่มีอะไรมากก็ทำให้ตัวรองเท้ายังคงกระชับใส่สบายสังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือพอหน้าผ้ามันกระชับเนี่ยมันทำให้รองเท้าที่ดูเหมือนพื้นหนาๆแบบนี้นะมันติดเท้าเราเวลาเราวิ่งมากขึ้นซึ่งก็เป็นข้อดีที่ทำให้Ultra Boost Lightเนี่ยปรับตรงนี้ขึ้นมาแล้วมันทำให้น้ำหนักรองเท้าเนี่ยเปลี่ยนวิธีการวิ่งเราไปเลยอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องพูดก็คือตัว Heel Counter นี้เนาะที่เขาก็ใช้แผ่นยางเนาะมาช่วยซัพพอร์ตถึงแม้ว่าจะไม่ได้สูงมากแล้วก็มาช่วยซัพพอร์ตด้านข้างเท้านะด้านหลังก็ไม่มีเว้นออกไปรวมถึงตัวหน้าผ้าตรงนี้ที่มีการบุเข้ามาอีกชั้นหนึ่งช่วยล็อกข้อเท้าซึ่งเราบอกว่าคู่ที่จริงๆUltra Boost Lightเนี่ยคู่นี้ล็อกข้อเท้าได้ดีมากจาก2ส่วนตรงนี้นะส่วนลิ้นUltra Boostเนี่ยมักจะมีจุดหนึ่งที่เราติดอยู่บ่อยๆก็คือเพดานของตัวรองเท้าเนอะมันค่อนข้างต่ำและเราเป็นคนที่หลังเท้าสูงมันก็เลยมักจะเสียดสีกันบริเวณตรงเนี้ยตรงลิ้นกับตรงนี้ซึ่งคู่นี้ก็ถามว่ามีไหมมีบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นด้วยความที่หน้าผ้ามันก็สอดรับไปกับตัวรองเท้าแล้วเนอะแต่ก็นั่นแหละมันมีความแข็งหน่อยๆมันไม่ได้มีอะไรซัพพอร์ตอีกชั้นหนึ่งถ้าสังเกตดูลิ้นมันก็คือเหมือนผ้าพันนิดพลาสเหมือนกันถัดมาแน่นอนไฮไลท์ของตัวนี้ก็คือโฟมเนาะโฟมตัวเนี้ยถึงแม้ว่าหน้าตามันจะไม่ได้ต่างจากเดิมมากแต่ชื่อโฟมใหม่นี้มันคือไลท์บูทไลท์บูทก็ไลท์สมชื่อเพราะว่าโฟมไลท์บูทเนี่ยน้ำหนักเบากว่าโฟมบูทปกติถึง 30% เลยทีเดียวทำให้ตัวรองเท้าโดยรวมเนี่ยน้ำหนักมันลดลงจากเดิมเนี่ยรุ่นก่อนจะให้ดูนะนี่คือ Ultra Boost 22 นะกับ Ultra Boost Light ลองเปรียบเทียบความหนาดูนะนี่จะประมาณนี้เลยซึ่งตัวถ้าสังเกตโฟมนะของ Ultra Boost ที่เป็นปกติข้างนี้นะโฟมมันจะเป็นเม็ดมากกว่าในขณะที่ Ultra Boost Light เนี่ยมันจะกลืนค่อนข้างจะเป็นก้อนมากกว่าไม่ได้เป็นเม็ดขนาดนั้นแต่ก็ยังมีความเป็นเม็ดใหญ่อยู่แต่อันนี้จะเป็นเม็ดเล็กทีอัดกันแต่อันเนี้ยถ้าดูจากตัวด้านในนะเห็นไหมว่ามันเหมือนกับเป็นโฟมนี่ดูลายตรงนี้นะมันเหมือนเป็นโฟมบูทที่เม็ดค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีความรู้สึกเป็นก้อนมากกว่าทำให้น้ำหนักจากตัวนี้ประมาณ340 กรัมนะมันหายไปเกือบ40 กรัมเพราะว่าตัวนี้น้ำหนักแค่298 กรัมเท่านั้นนี่ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้รองเท้าของ Ultra Boost Light เปลี่ยนไป
และพยายามกลับมาวิ่งได้อีกครั้งหนึ่งส่วนที่ขาดไม่ได้ของ Ultra Boost คือ Adidas LEP หรือ Linear Energy Plus นะซึ่งมันคืออะไรมันคือแกนกลางตรงนี้ที่เป็นสีส้มนะถ้าใครสังเกตเห็นมันคือแกนพลาสติกที่ช่วยเป็นส่วนซัพพอร์ตของรองเท้านะเป็นช่วยทำให้ตัวโฟมเนี่ยมันอยู่ในระดับที่เป็นเชิดแบบนี้แล้วก็ช่วยให้การงอนะเวลาเรางอเท้าแล้วมันก็จะดีดกลับทำให้ตัวพลาสติกเนี่ยมันเหมือนทำหน้าที่คล้ายๆเหมือนกับแผ่นคาร์บอนแต่มันคงจะไม่ได้ดีดเด้งหรือยืดหยุ่นขนาดเท่ากับคาร์บอนนะแต่พลาสติกมันก็จะมีความแข็งระดับหนึ่งเวลาเรางอเท้ามันก็เลยดีดกลับได้เล็กน้อยทำให้ตัว Adidas LEP เนี่ยมาช่วยนอกจากเรื่องของการความมั่นคงนะยังช่วยในเรื่องของการstability ในการวิ่งด้วยปิดท้ายด้วยแผ่นยาง Continental นะซึ่งถ้าสังเกตดูดีว่าตัว Adidas Ultra Boost Light เนี่ยเขาใช้แผ่นยางไม่ได้เต็มแผ่นแหละเขาก็จะใช้ประมาณบริเวณขอบตรงกลางขอบนอกรวมถึงส่วนสีขาวตรงนี้เล็กน้อยนะที่เป็นขาวๆเทาๆตรงนี้ส้นเท้าที่หลายคนมักจะโดนลงส้นแล้วก็ทำให้ตัวโฟมโดนกินไปเยอะนะอันนี้เขาก็จะเน้นในส่วนปลายเท้ากับส้นเท้าทำให้น้ำหนักที่มาจากยางเนี่ยหายไปได้เยอะพอสมควรน้ำหนักโดยรวมมันก็เลยหายไปเกือบ40 กรัมเลยจากรุ่นก่อนก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่เบาขึ้นแล้วก็geometryต่างๆปรับมาให้ดีขึ้นโดยเฉพาะนะเห็นความโค้งไหมเขาปรับองศาของตัวรองเท้าให้มันเชิดขึ้นเหมาะกับการกดแล้วกลิ้งไปเรื่อยๆซึ่งหลังจากผมเอาไปลองวิ่งดูนะเวลาเราลงน้ำหนักบริเวณตรงนี้นะกดปุ๊บแล้วโน้มตัวไปข้างหน้าปุ๊บรองเท้ามันจะกลิ้งค่อนข้างดีเลยในขณะที่ถ้าเราลงตรงนี้ลงปลายเท้าหนักๆปุ๊บเนี่ยมันกลับรู้สึกว่ามันตื้อแทนที่มันจะกลิ้งนะแต่ตรงเนี้ยตรงบริเวณตรงนี้เลยที่เป็นสีส้มตรงนี้นะเหมือนกับว่าพอลงตรงส้มเนี่ยตัว Adidas LEP เนี่ยมันทำหน้าที่ของมันในการดีดนะดีดในระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงขนาดดีดมันจะให้ฟีลลิ่งเป็นฟีลลิ่งไหลๆวิ่งไปเรื่อยๆก็เลยทำให้ว่ารู้สึกว่าเวลาเรากดลงบริเวณตรงช่วง Adidas LEP เนี่ยตัวรองเท้าเนี่ยทำให้ตอบสนองเราได้ดีวิ่งสนุกวิ่งในที่นี้อยู่ในระดับประมาณเพจ6หรือเพจ7นะไม่ได้วิ่งเร็วมากเราก็วิ่งไปเรื่อยๆสำหรับ One Easy Pace หรือว่าลองรันที่อยากได้รองเท้าหนาหน่อยแล้วก็ไม่ได้คิดถึงความเร็วมากนะอยากวิ่งให้ครบสักชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรแบบนี้ถือว่าคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราลงปลายเท้าเนี่ยมันไม่ได้ตอบสนองไวขนาดนั้นดูถ้าสังเกตดูความเชิดของมันขึ้นแบบนี้พอเรากดมากๆปลายเท้าเกินไปเนี่ยกว่าที่รองเท้ามันจะกดลงมาตามgeometry แล้วพาไปข้างหน้าเนี่ยองศาของตัวรองเท้ามันไม่ได้ต้องการให้เราลงปลายเท้าขนาดนั้นแต่มันกลับถอยลงมาประมาณช่วงกลางเท้าจนถึงเถิบไปข้างหน้านิดนึงประมาณช่วงนี้ถ้ากดตรงนี้นะมันจะไหลไปได้เรื่อยๆไม่ต้องยกส้นเดียวคือกดปุ๊บส้นยกตามนิดหน่อยหน้าพาดดึงขึ้นแล้วทำให้ตัว geometry ของเราไหลไปได้เรื่อยๆนะก็เป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ผิดคาดมากกว่าที่คิดเพราะว่าเราไม่ได้แตะ Adidas Ultra Boost มาตั้งแต่ Ultra Boost 21 22แล้วสุดท้ายนี่เราใช้บ่อยๆก็คือ Ultra Boost 20แต่คู่นี้มันทำให้เราเปลี่ยนความคิดเลยว่าเฮ้ย Ultra Boost มันยังกลับมาวิ่งได้อยู่นะมันไม่ได้ถูกทิ้งไปซะทีเดียวซึ่งแน่นอนสิ่งที่มันทำดีอยู่แล้วก็คือการที่มันสามารถใส่เดินแล้วสบายมากๆรวมถึงสีเนาะที่ค่อนข้างจะเป็นสีโทนกลางๆแล้วก็สามารถ mix and match กับเสื้อผ้าวันทำงานรวมถึงใส่คู่เดียวสามารถใส่ไปเที่ยววิ่งได้ในคู่เดียวกันก็ถือว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งของ Ultra Boost Light หรือ Ultra Boost 23นะที่น่าสนใจเลยทีเดียวส่วนราคาก็เหมือนเดิมนะมันเปิดมาค่อนข้างสูงที่ 7,000 บาทสำหรับใครที่เป็นแฟน Ultra Boost ก็น่าจะคุ้นเคยกับราคาที่สูงอยู่แล้วแต่แน่นอนหลายคนรอเวลามันลดผมก็เลยขอฝากคู่นี้ไว้ละกันว่าถ้ามันลดเนี่ยก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจที่สามารถใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายที่สำคัญคือมันกลับมาวิ่งแล้วโดยเฉพาะคนที่ใช้ Ultra Boost ในการใส่ไปยิมหรือวิ่งลู่เนาะคู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่ตอบโจทย์มากๆแล้วก็เป็นอีกครั้งที่เราทิ้ง Ultra Boost ไม่ลงเสียทีเรารอดูกันต่อไปว่า Ultra Boost ถัดไปเนี่ยเขาจะพัฒนาอะไร
ขึ้นมาให้เราได้ตื่นเต้นกันอีกวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Neighborhood ด้วยเนาะเดี๋ยวเราจะมาป้ายยากันต่อไปว่าคู่ต่อไปจะเป็นอะไรแล้วพบกันครับ